อันเรือดีพายดีย่อมขี่ข้ามอย่าเอาเรือรั่วน้ำมาข้ามขี่การบ้านการเมืองเรื่องดีๆอย่าให้คนอับปรีมาทำงานสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะพี่เรือนแก้ว ส วัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันพรทิพย์สมสะอางเรือนแก้วทวัชนันท์ค่ะมาเจอกันอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมในเวลา 7:25 นาทีของ People TV C Band 5 จานดำค่ะทั่วโลกนะคะก็มาคุยกันสบายๆกับคุณเรือนแก้วตอนเช้าสบายกับคุณเรือนทิพย์พรทิพย์คุณพรทิพย์ดิฉันได้เรือนทิพย์แล้วค่ะก็ดีเอาเรือนทั้งคู่เอาเรือนทั้งคู่เรือนแก้วเรือนทิพย์ก็คือช่วงนี้ยุคนี้ก็ข้าวยากหมากแพงนะพี่เนาะก็พี่น้องไหนจะแล้งไหนจะท่วมคราวที่แล้วเราพูดเรื่องครอบครัวค่ะเราไปพูดเรื่องสังคมบ้างค่ะก็สังคมไทยสังคมบ้างเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ได้ยินข่าวสังคมเนี่ยโอ้โหเหมือนน้องแดงว่าแล้วข้าวยากหมากแพงใช่การพืชผลทางด้านการเกษตรตกต่ำแล้วแถมไม่พอนะเนี่ยมาน้ำท่วมเห็นญาติคุณแดงบอกโอ้ยตายค่อยมีอาชีพซื้อข้าวแล้วก็จะเอาข้าวไหนมาซื้อตายก็จะทำมาหากินยังไงเขาเป็นลานข้าวให้ลงสีข้าวเขาก็บอกว่าเห็นภัยพิบัติอย่างนี้เขาเป็นทุกข์เขากลัวประชาชนกลัวชาวบ้านนะคะกลัวชาวบ้านจะไม่มีอันจะกินไหนจะเป็นหนี้ทุกครัวเรือนเลยนะทางอีสานนี่แทบจะทุกครัวเรือนก็ขอโทษทีท่านที่ไม่ได้เป็นดิฉันพูดผิดไปก็คือเกือบจะทุกครัวเรือนที่เป็นหนี้ทกส.เป็นหนี้สหกรณ์องค์กรต่างๆคือทีนี้ปีนี้แหละยะโส101อุบลยะโส101อุบลมุกดาหารสกลนครตอนนี้วิกฤตมากค่ะช่วงนี้วิกฤตมากวิกฤตอุทกภัยอำนาจเจริญโทษนะคะที่ฉันลืมอำนาจเจริญด้วยค่ะขอแสดงความเป็นห่วงนะคะเพราะว่าเห็นว่าถนนหนทางมีภาพเพื่อนส่งมาให้นะสะพานขาดค่ะแต่ครูปีนบันไดเพื่อที่จะไปโรงเรียนไปสอนนักเรียนคือจะทำไงได้ละมันภัยธรรมชาติน้องแดงเกิดอุทกภัยแต่ก่อนที่จะเกิดอุทกภัยเหมือนน้องแดงว่าเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรหนึ่งฝนตกแล้วทำไมน้ำท่วมใช่เพราะป่ามันหายไปไม่มีต้นไม้หายดูดซึมน้ำค่ะแล้วไม่มีที่ว่ารองรับไงฮะเวลาถ้าเรามีป่าอยู่นะคะฝนตกลงมามันก็ยังมาโดนต้นไม้บ้างอะไรบ้างต้นไม้ก็ดูดเอาแล้วมันก็ยังแต่ไม่มีต้นไม้มันก็เป็นไหลทะลักอย่างเดียวเป็นภูหัวโล้นภูเขาหัวโล้นน้ำมันก็ทะลักสิมันทะลักเข้าเราท่วมเราคือเราทำลายธรรมชาติธรรมชาติก็ย่อมทำลายเราเพราะว่าธรรมชาติจะไม่มาทำลายเราก่อนเพราะธรรมชาติคือธรรมชาติเราต้องรู้ตรงนี้ว่าต้นไม้ใหญ่ๆตอนนี้น่ะแทบจะไม่เหลือเลยค่ะในประเทศไทยมันก็เกิดจากมือมนุษย์ไงถ้าคุณเป็นมนุษย์คุณสร้างยังไงคุณทำยังไงผลสะท้อนมันก็ต้องมาอย่างนั้นค่ะมันก็นี่แหละเกิดวิกฤตเกิดอุทกภัยหรือว่ามันสิคือบอกภาษาอีสานว่าพาชีอ่านเพิ่นทำนายไว้บ่น้ำสิท่วมโลกมันสิเหลือแต่3 ห่มโพสีเพิ่นทำนายเนี่ยจะเหลือแต่คนดีมีศีลธรรมแต่คนดีศีลธรรมไว้ตรงไหนมันมีคนชั่วดิมันจะน้ำท่วมให้ไหลไปไฟพิบัติหมดหรือว่ายังไงหนูก็คือยังไม่ถึงต่อไปคนดีมีศีลธรรมจะมาอยู่รวมกันเขาบอกเขาเรียกว่าโลกศรีวิไลคือโลกศรีวิไลนี่เงินทองไม่มีความหมายนะขอกันกินอะไรกันกินไม่ต้องซื้อขายกันแล้วมีแต่ความเอื้ออาทรซึ่งกันและกันนั่นคือโลกศรีวิไลแต่ว่าช่วงทุกวันนี้ณทุกวันนี้ปัจจุบันนี้นะฮะแข่งแย่งชิงดีแย่งกันกินแย่งกันกินไม่มีกินเดี๋ยวป้นจี้กินนะมันมีเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวก็ป้นจี้ตรงนั้นตรงนี้เดี๋ยวก็กระชากทองกันเดี๋ยวก็ป้นร้านทองเดี๋ยวก็ป้นธนาคารเพราะอะไรน้องแดงหนึ่งเกิดข้าวยากหมากแพงค่ะคนจนเกิดกรียุคใช่กรียุคนะถ้าว่าข้าวยากหมากแพงนี่ต่อไปไม่มีกินมันก็ต้องป้นกันกินป้นกินจี้กินนะบางทีไม่ได้ป้นเอาเงินเอาทองหรอกป้นเอาข้าวกินก็มีซึ่งเห็นหลายเหมือนภาวะสงครามไงน้องแดงฆ่ากันกินน่ะฆ่าเอาข้าวเอาน้ำมากินน่ะค่ะหนูถึงตอนนี้นะตอนนี้ภัยพิบัติเกิดขึ้นจากทางอีสานก็อยากจะขอร้องท่านผู้นำหรือท่านผู้ใหญ่หรืออะไรก็ได้ค่ะในองค์กรของประเทศไทยเราที่ว่า
ช่วยเหลือประชาชนตอนนี้ขอให้ทำให้ทัน ไม่ใช่ว่าตอนนี้น้ำท่วมแล้วอีกอาทิตย์หนึ่งคุณค่อยเข้าไปแต่ตอนนี้นะคือคุณเข้าไปได้เลยค่ะ ตอนนี้น้ำท่วมคุณไปยังได้คุณมีปัญญาไปได้อยู่แล้ว แต่ดิฉันไปไม่ได้เพราะว่าไม่รู้จะไปยังไงแต่ถ้าคุณมีรถ EMC มีรถอะไรใหญ่ๆนะเข้าไปช่วยประชาชนตอนนี้ท่วมหนักท่วมวิกฤตจริงๆท่วมแบบไม่มีข้าวจะกินเลยตอนนี้รัฐบาลทุกรัฐเขารับผิดชอบอยู่แล้วต้องลงไปช่วยเรื่องแบบนี้ไม่มันต้องช่วยให้ทันพี่ไม่ใช่ว่าตอนนี้คุณยังไม่ลงไปเนี่ยตอนนี้คือพอน้ำท่วมปุ๊บนี่มันออกจากบ้านไม่ได้นะคะออกไม่ได้เลยก็คือคุณต้องอยู่ตรงนั้นไม่ใช่ว่า2 วัน 3 วันแล้วเข้าไปบางคนเนี่ยก็ว่าที่กาฬสินธุ์หรือที่ไหนที่ตายไปแล้วคนหนึ่งน้ำท่วมตายแล้วนะมีตายแล้ว1 คนเป็นผู้หญิงนี่คือขาดการเตรียมการค่ะบางทีตามจริงๆแล้วแต่ไม่ได้รอรัฐบาลส่วนกลางนะเทศบาลนายกอบจผู้ว่าราชการค่ะเขาก็ต้องมีงบของอุทกภัยอยู่แล้วคอยช่วยเหลือช่วยไปก่อนงบภัยแล้งงบอุทกภัยผู้ว่าทุกจังหวัดมีค่ะมีตรงนี้คุณต้องมีความรวดเร็วฉับไวทันเหตุการณ์เพราะภัยพิบัติมันไม่รอใครนะเขาเรียกเป็นเหตุฉุกเฉินแต่พวกภัยธรรมชาติแต่พวกนักธุรกิจในจังหวัดหนูนะเขาก็ดีนะหรือพวกน้องๆพวกจิตอาสาหรือพวกชมรมแต่ละชมรมหรือว่านักร้องลูกทุ่งลูกกรุงอะไรของจังหวัดยโสเนี่ยจังหวัดหนูนะพูดถึงจังหวัดหนูยังไม่ได้พูดถึงจังหวัดอื่นอย่างลำไยไหทองคำก็ลงไปช่วยอย่างไผ่พงศธรอย่างลุงฟ้ากุลาชัยพ่อดาวบ้านดอนเดี๋ยวก็กลุ่มรักยโสหรือว่าชมรมคนยโสธรนักร้องศิลปินบ้านตัวเองใช่ไหมนี่ไม่ใช่น้องเขามีจิตไงคะมีจิตวิญญาณที่ว่าบ้านเกิดเราท่วมแล้วดังคุณหม่ำก็ไปคุณหม่ำไปคนแรกเลยนะไปยโสนะไปหาผู้ว่าไปเดินจนไปเจอนายกหัวหน้าพรรคอีกพรรคการเมืองไทยพรรคหนึ่งอ่ะไปเจอกันที่โน่นอ่ะไปแจกของไปอะไรเนี่ยก็ใช้ได้ก็เอาเป็นเยี่ยงอย่างไปให้เป็นเยี่ยงอย่างไปเพราะว่าการเอื้ออาทรต่อการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเวลายามลำบากเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกเนี่ยเราต้องช่วยกันนะคะคือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ได้เกิดขึ้นแต่เฉพาะสังคมไทยนะสังคมโลกก็มองกันใช่เขาก็มองเห็นมองกันว่าเกิดอะไรตรงไหนใครได้รับความลำบากใครเจออุทกภัยให้ช่วยกันเกิดอุทกภัยเกิดอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดภัยพิบัติขึ้นมาก็ต้องแสดงความเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันต่อเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกเดียวกันนะคะช่วยกันไม่ได้มีแต่สังคมนี้หรอกแต่ว่ามาวันนี้มาพูดเรื่องเศรษฐกิจการเมืองคือเข้ากันจะทำยังไงรัฐบาลถึงจะบริหารประเทศชาติให้ประชาชนอยู่ดีกินดีมั่งคั่งดีใช่ไหมคะเพราะว่าเห็นหลายคนบอกโอ้โหพืชผลทางด้านการเกษตรโดยเฉพาะผลไม้คนที่ปลูกผลไม้ข้าวราคาตกต่ำมากนะเวลานี้ผลทางด้านเกษตรกระทบประเทศไทยไหมเพราะประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมใช่ค่ะแต่ตอนนี้ก็ย้ายฐานนะรู้สึกว่าการส่งออกอะไรข้าวอย่างข้าวเนี้ยเมื่อวานดิฉันได้มีโอกาสได้คุยกับเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งเขาพาประเทศมาเลเซียแล้วก็ประเทศทางตะวันออกกลางอะค่ะมาเพื่อจะมาซื้อข้าวจากประเทศไทยพอมาปุ๊บเขามาเจอเหตุการณ์น้ำท่วมเขาเลยให้คนไทยพาเขาไปประเทศพม่าไปเมื่อวานนี้ไปพม่าหนูเสียดายโอกาสรู้หรือเปล่าประเทศที่เขามียุทธศาสตร์ในการเตรียมพร้อมทุกอย่างเห็นไหมคนจีนเขาพูดจีนนี่เกิดสงครามเป็นปีเขาก็มีข้าวกินเพราะเขาเตรียมการไว้หมดเขาสต็อกไว้เตรียมการเรื่องอนาคตไว้หมดว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นเหมือนเจอภัยพิบัติอย่างนี้พวกเราเองก็ต้องมีข้าวสต็อกไว้เรื่องจริงต้องเป็นอย่างนั้นรัฐบาลต้องบริหารอย่างนี้เวลามีน้ำท่วมคุณต้องจัดการที่จริงคุณต้องจัดการไม่ทำยังไงไม่ให้น้ำท่วมวิธีจัดการน้ำเรื่องเขื่อนเรื่องอะไรต้องเตรียมการอย่างนี้ไม่ใช่มารอแต่แก้จีนเขาทำเขื่อนไว้แล้วนะมันต้องป้องกันไม่ให้เกิดเหตุเกิดนั่นถึงจะดีไม่ใช่ว่ารอแก้ไขอย่างเดียวคือต้องป้องกันดีที่สุดอย่าให้มันเกิดไม่ไทยคือไทยนี่ชอบทำอะไรที่เกิดแล้วก็ค่อยเกิดแล้วค่อยแก้วัวหายแล้วค่อยล้อมคอกเหมือนเหมือนหาเงินสร้างโรงพยาบาลอย่างนี้ที่จริงมันต้องใช้ข้อมูลโภชนาการบรรจุให้ประชาชนกินอาหารอย่างถูกต้องตามหลักโภชนาการจะได้ไม่ป่วยไม่ต้องไปสร้างโรงพยาบาลกินอาหารเป็นยาไม่ต้องไปขายยาเห็นไหมบริษัทยามันร่ำรวยมหาศาลไม่ใช่ว่าไปหาเงินสร้างโรงพยาบาลคุณต้องให้ข้อมูลโภชนาที่ถูกต้องจะได้ไม่ป่วยจะได้ไม่ต้องกินยาจะได้ไม่ต้องสร้างโรงพยาบาลมันกลับไม่ใช่อย่างนั้นนะไทยเนี่ยชอบเอื้ออะไรที่มันผิด
เอื้อบริษัทใหญ่ๆเอื้อองค์กรใหญ่ ๆ แต่คุณไม่มารองรับองค์กรเล็กๆขึ้นมาเพื่อจะให้เขาเติบโตไปด้วยกัน แต่ไม่ใช่ถ้าองค์กรเล็กๆนี่เขามองไม่เห็นเลยนะแต่จะแบบอย่างเจ้าสัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยจะมองเห็นกันโรงอะไรที่มันใหญ่ๆน่ะคุณเอื้อหมดแต่เศรษฐกิจชั้นกลางชั้นล่างชั้นย่อยคุณไม่มองเห็นหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านองค์กรโอท็อปต้องช่วยกันตรงนี้ให้เขาเอื้อเขาขึ้นมาอย่าไปบีบเขารัดเขาไว้โดยที่ว่าของเขาไม่เคยให้ขึ้นจะโฆษณาก็ไม่ได้เพราะว่าคุณไปเอื้อของบริษัทใหญ่ๆเอื้อองค์กรใหญ่ๆก็เลยเท่ากับกฎมันจะเข้าไปยุคถึงสมัยรัชกาลที่5แล้วมันจะเป็นเหมือนกับว่ามีสมัยทาสตอนนี้เขายกเลิกกันหมดแล้วให้คุณดูพวกองค์กรเล็กๆพูดเรื่องสมัยทาสทำไมแต่ก่อนคนจนก็ยังจนอยู่ใช่ คือคนจนนี่ทำไมจะต้องเป็นทาสเป็นทาสไปตลอดทาสในเรือนเบี้ยทาสในเรือนหลวงเพราะอะไรคำว่าทาสนี่ทำยังไงรู้ไหมน้องแดงสมัยก่อนศักดินานี่ใช่เขาจะต้องมีค่าทาสบริวารถูกค่าทาสเอามาทำอะไรรู้ไหมเอามาใช้งาน6 เดือนนี่จะต้องมาทำงานให้ศักดินาเจ้าพญานาหมื่นนี่แล้วก็อีก6 เดือนเอามาทำงาน6 เดือนถึงไปทำนากับตัวเองอย่างนี้มันจะพอกินเหรอก็ไม่พอกินก็ต้องมากู้เจ้านายกู้เจ้านายก็ต้องเป็นหนี้ใช่ไหมก็เป็นหนี้ก็เป็นหนี้ก็มายึดที่ไรที่นามาผูกพันอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลาถ้าไม่มีก็เอาลูกไปขัดดอกเอาไปอะไรถึงมีทาสในเรือนเบี้ยมีเมียทาสอะไรในนิยายนั่นคือสะท้อนประวัติศาสตร์บ้านเรานั่นเนี่ยคือยุคนั้นใช่แต่ยุคนี้มันเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนไปแล้วโลกมันเปลี่ยนไปแต่มันก็เหมือนวัฏจักรเดิมราคากดเพราะว่าเอื้อในทุนกำลังจะพูดไงที่จริงโลกมันเปลี่ยนไปแล้วมันไปไกลแล้วเทคโนโลยีก็เจริญรุ่งเรืองมากแต่ประเทศไทยยังอยู่ที่เดิมช่องว่างระหว่างความถี่ห่างชนชั้นติดอันดับ1ของโลกเพราะอะไรเพราะคนจนขาดโอกาสเอาอย่างนี้พี่เองเป็นคนชนบทน้องแดงก็เป็นคนชนบททำให้ตายก็ไม่รวยเพราะขาดโอกาสขาดช่องทางที่จะเดินให้ตัวเองรวยเอางี้ดีกว่ารู้แต่ว่าทำนาถึงเวลาหน้านาก็ไปทำเสร็จจากหน้านาฉันก็อยู่อย่างเงี้ยฉันไม่ได้มีรายได้อื่นเสริมหรือนาเราก็ไม่ได้มีผลผลิตเพิ่มแต่รายจ่ายกลับเพิ่มรายได้เท่าเดิมเอางี้น้องแดงแต่รายจ่ายเพิ่มทุกอย่างเพราะมันเจริญสมัยก่อนไม่ได้น้ำก็ไม่ต้องซื้อกินนะพี่น้ำก็ตักไปบ่อกินน้ำขวดน้ำก็ต้องกินน้ำขวดเพราะว่ามีสารเคมีแล้วไฟเมื่อก่อนก็ใช้ตะเกียงน้ำมันทุกอย่างแต่นี้ก็ต้องเสียค่าไฟน้ำกดประปาก็ต้องใช้เพราะว่าน้ำในดินใช้ไม่ได้แล้วเสียเงินหมดเสียเงินหมดทุกอย่างนั่นคือค่าใช้จ่ายแล้วเรื่องโทรศัพท์นี่ใช่นี่ตัวหลักคนบ้านหลังหนึ่งตัวหลักเป็นปัจจัยที่5เลยเป็นปัจจัยที่5เลยจากปัจจัย4นั่นคือรายจ่ายใช่แต่รายรับกลับอยู่ที่เดิมรายจ่ายกลับเพิ่มขึ้นบางคนบางบ้านลดด้วยซ้ำเศรษฐกิจตอนนี้อย่างพวกที่มีลูกเต้ามาค้าขายอยู่ในกรุงเทพหรือว่าค้าขายทำบ้านที่ฉันนี่เป็นร้านขายข้าวต้มกับอาหารส้มตำลาบเป็ดอะไรเงี้ยลาบเป็ดยะโสน่ะเห็นเลยค่ะตอนนี้นะพวกนี้ลำบากมากยิ่งมาโดนหน้าฝนตอนนี้ก็ลำบากอยู่แล้วเศรษฐกิจไม่ดีเคยขายได้เขาบอกว่าวันหนึ่งเดี๋ยวเคยขายได้วันละเป็น10,000-20,000วันนี้เหลือ6,000-7,000ต้องไปกู้เงินอีกนะพี่คนถ้าไม่มีค่าใช้จ่ายคือมันไม่มีรายได้มันก็ไม่สามารถไปทานนอกบ้านได้จำไว้เลยตรงนี้เงินมันก็ไม่รู้มันต้องเซฟมันต้องเซฟทุกอย่างก็ต้องทานอาหารที่บ้านร้านอาหารต้องขายไม่ดีแน่นอนเพราะคนไม่มีกำลังซื้อไม่มีกำลังออกไปกินนี่แหละคือเศรษฐกิจมันแย่ใช่ ข้าวยากหมากแพงทุกอย่างมันคือค่าใช้จ่ายชาวนาน่ะเกษตรกรน่ะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เป็นผู้ขายแล้วนะไม่ใช่เป็นคนขายข้าวแล้วนะเป็นผู้ซื้อรถไถนาเอาภาษาอีสานว่าซื้อรถเกี่ยวเข่าซื้อไปหมดกลายเป็นคนซื้อผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรซื้อปุ๋ยซื้อยาซื้อยาฆ่าแมลงซื้อหมดกลายเป็นผู้ซื้อเพราะอะไรเพราะสู้หัวเจ้าสัวไม่ได้เจ้าสัวใหญ่พ่อค้าไม่ได้ในทุนแทนที่ตัวเองจะไปขายข้าวให้เขาเป็นคนพอสิ้นปีมาเขาไปยึดปุ๋ยเอามาแล้วก็มาหักค่ายาฆ่าแมลงติดหนี้ค่ารถไถใช่
เหมือนชาวไร่อ้อยเหมือนกั หักแล้วก็ติดหนี้เป็นลูกโซ่นะหักไม่พอเอายกไปยอดไปก่อนเหมือนชาวไร่อ้อยเหมือนกันแทนที่คุณจะได้ขายอ้อยโดนหักค่าปุ๋ยไม่พออีกนะลุงแดงอ้อยยาค่าหญ้าค่าอะไรโดนฟ้องร้องอีกพี่รู้ไหมว่าอ้อยนี่กี่ปีกี่ชาติก็ยังไม่ขึ้นเท่าไหร่เลย สมัยก่อนนี่หนูทำไร่อ้อยทำไร่ข้าวโพดทำไร่อ้อยเป็นพันๆไร่เลยนะที่เมืองการก็ราคาอ้อยก็ยังไม่ต่างจาก20 กว่า30 กว่าปีที่แล้วนะราคาก็ขึ้นมาไม่กี่ตังค์มีผู้ใหญ่คนหนึ่งเมื่อวานนี้นั่งคุยกันเรื่องไฟฟ้าเขาบอกสมัยก่อนนะไฟฟ้าซื้อหรือว่างบอะไรเนี่ยมัน8 บาทกว่าต่อเมกแต่ตอนนี้เหลือ2 บาท 40แต่เศรษฐกิจมันขึ้นอย่างนี้แต่ทำไมเหลือ2 บาท 20 2 บาท 40ท่านยังบอกท่านยังงงอยู่ว่าทำไมมันไม่ขึ้นของทุกอย่างขึ้นหมดอะไรขึ้นหมดแต่ของพวกอุปโภคบริโภคของพวกเราที่ทำให้เนี่ยไม่ขึ้นแต่อุปโภคหรือบริโภคขึ้นหมดของเกษตรกรลดลงคือมันขึ้นอยู่กับว่าคนผลิตนี่เขาไม่ได้กำหนดราคาเองใช่เลยโดนเอารัดเอาเปรียบพ่อค้าคนกลางนี่เอารัดเอาเปรียบผู้ผลิตเพราะอย่างชาวนานี่ผลิตข้าวเองก็จริงแต่คุณไม่ใช่คนกำหนดราคาคนอื่นกำหนดคนพ่อค้าเขาต้องเอาเปรียบคุณอยู่แล้วพ่อค้าอย่างโรงสีเป็นคนกำหนดหรือว่าไซโลเป็นคนกำหนดเขาต้องเอาเปรียบคุณอยู่แล้วนั่นคือต้องเปลี่ยนคือหนึ่งผู้ผลิตต้องกำหนดราคาเองกำหนดราคาต้องรวมกลุ่มกันให้ได้ต้องมีความสามัคคีค่ะคือแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มทำโรงงานแปรรูปข้าวแต่ที่จะขายแต่ข้าวเพราะถ้าขายข้าวนี่ถ้าข้าวเยอะนี่พ่อค้ามันก็กดลงเราต้องแปรสภาพเป็นมูลค่าเพิ่มแปรรูปทำโรงงานแปรรูปเป็นสบู่เป็นยาสีฟันเป็นครีมล้างน้ำมันเป็นน้ำมันนมข้าวอะไรอย่างเงี้ยเวชสำอางไปสิทำเอาพี่น้องต้องรวมให้มูลค่ามันสูงขึ้นเรารัฐต้องให้ความสนใจเหมือนกันเพราะประชาชนขาดโอกาสแน่นอนถ้ารัฐไม่ชี้นี่เป็นหน้าที่ของรัฐนะว่าคุณต้องส่งเสริมให้เกษตรกรมีความเป็นสมาร์ทฟาร์มเขาเรียกสมาร์ทเป็นชาวนาที่สมาร์ทเหมือนประเทศหลายประเทศเขาเป็นอยู่อันนี้พูดแล้วพูดอีกในรายการคุยสบายกับเรือนแก้วพูดแล้วพูดอีกเพราะต้องการให้ชาวนาเป็นชาวนาที่เข้มแข็งมีคุณค่ามีความสง่างามเหมือนหลายประเทศทำการค้าการขายกันเองพี่บอกแล้วญี่ปุ่นจบด็อกเตอร์อยากเป็นชาวนาใฝ่ฝันอยากเป็นชาวนาไม่ได้อยากเป็นข้าราชการนะเราต้องปลูกฝังอย่างนี้ไม่ใช่ว่าไปเรียนด็อกเตอร์ไม่สนใจกลับมาดูนาตัวเองเลยที่จริงเรามีพื้นแผ่นดินอย่างนี้ต้องเป็นสมาร์ทฟาร์มเป็นชาวนาเป็นเศรษฐีให้ได้เราไม่ต้องไปหาเรียนหนังสือจนไม่มีที่เป็นด็อกเตอร์ตกงานอย่างเงี้ยให้นี่ที่ว่าพี่เคยได้ยินเพลงหนึ่งนะเรามีทรัพย์อยู่ในดินเรามีสินอยู่ในนานั่นแหละค่ะคือให้ปรับตัวนี้เอาตัวนี้ขึ้นมาทำให้มันเป็นกลุ่มสมาร์ทฟาร์มกลุ่มอะไรก็ได้ข้าวก็ให้เราเป็นคนกำหนดค่ะพี่น้องรู้ไหมคะว่าท่านขายกิโลละสมมตินะค่าข้าวหอมมะลิบ้านดิฉันเนี่ยขายกิโล11 บาทนะปีที่แล้วน่ะ11 บาท50ข้าวเหนียวไม่ซื้อตอนที่ข้าวใหม่ๆเลยนะไม่ซื้อแต่ตอนนี้ข้าวเหนียวไม่มีข้าวเหนียวขาดตลาดใครไม่ซื้อต้องพูดให้ชัดกลุ่มโรงสีไม่ซื้อเพราะว่าข้าวเหนียวไม่มีราคาแต่ณตอนนี้ข้าวเหนียวมีราคาข้าวเหนียวขาดตลาดคนพอข้าวเหนียวไม่ซื้อคนไม่ทำนาไม่ทำข้าวเหนียวทำข้าวหอมมะลิอย่างเดียวพอทำข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวขาดพอขาดตอนนี้ซื้อนะโรงสีบางโรงสีซื้อ18 บาทโลนึงนะพี่จากไม่ซื้อเลยโลละ5-6 บาทก็ยังไม่อยากซื้อแต่ตอนนี้18 บาทกับ16 บาท 50โรงไอ้ร้านเล็กๆซื้อ16 บาท 50แต่โรงสีใหญ่ซื้ออยู่18 บาทแล้วคิดดูถึงผู้บริโภคมันก็ต้อง20 กว่าบาทอยู่แล้วคืออย่างนี้วิธีการไอ้เรื่องราคาว่ากันไปวิธีการพี่เคยไปดูไปสัมภาษณ์นักศึกษาระดับมหาบัณฑิตคือด็อกเตอร์เขาเรียนที่มหาสารคามมีโรงงานหนึ่งพี่ชื่นชมมากเขาจบจากมหาบัณฑิตเป็นด็อกเตอร์ด้านการเกษตรแกไปทำโรงงานนี้เอาข้าวมาทำเป็นข้าวไม่เป็นเบาหวานข้าวบำรุงสมองแล้วเอามาทำเป็นสบู่เอามาทำเป็นเวชสำอางก็เหมือนที่101เอางี้ดีกว่าพี่ไปดูพี่ไปถ่ายทำทีวีก็เหมือนที่สถานีนี้เขาก็จะมีข้าวเอาใบกระบ้าหรือข้าวเลยหางกระบ้าคือเอามาทำเป็นมูลค่าเพิ่มเราอย่าคิดแต่ขายข้าวกิโลเท่านั้นเท่านี้คือเราโดนกดราคาแน่เพราะเราไม่ใช่คนกำหนดราคาใช่เราต้องเอามาแปรรูปเป็นมูลค่าเพิ่ม
แทนที่จะขายข้าวกิโลละ18 บาทเหมือนน้องแดงว่า11 บาทเหมือนน้องเรากลับขายข้าวเป็นกิโลละ100 กว่าบาทอย่างนี้ นั่นคือสร้างมูลค่าเพิ่มให้ตัวเองเอาสมองที่คุณเรียนมาน่ะมาปรับปรุงชาวนาพ่อแม่คุณให้เป็นสมาร์ทฟาร์มที่สัมภาษณ์มหาบัณฑิตแล้วคุณต้องทำอย่างนี้คุณอย่าลืมอาชีพที่ส่งให้คุณเรียนอาชีพที่ทำให้คุณเป็นมหาบัณฑิตไม่ใช่ทิ้งคิดแต่จะใฝ่ฝันไปเอาเงินเดือนสอนเป็นอาจารย์สอนแค่ชั่วโมงไม่กี่บาทแต่ถ้าคุณเป็นสมาร์ทฟาร์มเมื่อไหร่คุณจะเป็นมหาเศรษฐีในฟาร์มของคุณเองอย่างภาคภูมิใจพี่บอกแล้วนั่นคืออาชีพพ่อแม่เราจะต้องลูกนี่ต้องเก่งกว่าพ่อแม่แต่ก่อนพ่อแม่นี่1 ปีมีรายได้ปี1 ครั้งเพราะเป็นชาวนาเพราะเป็นนาปีต่อมาลูกเก่งกว่าพ่อแม่แล้วเป็นเดือนเป็นข้าราชการเดือนละครั้งแต่ต่อมาต้องคิดอีกนะต้องได้มีรายวันแล้ววันละยังไม่พอรายชั่วโมงรายนาทีแล้วต้องคิดขนาดนี้ต้องก้าวให้ทันโลกนะเพราะโลกมันเปลี่ยนไปค่าใช้จ่ายมันเยอะมันต้องปีกย่อยออกหายใจคำพูดเป็นเงินทั้งนั้นเพราะฉะนั้นคุณจะต้องหาเงินให้ทันมันเป่งว่าจะเอามาให้เป็นเงินเหมือนพูดโทรศัพท์นี่เอาคุณเสียเงินแล้วพูดก็เสียเงินเอานี่คนที่คิดเรื่องโทรศัพท์นี่เขาเก่งนะคุณมาพูดใส่ชงฉันนี่ฉันได้ตังค์ได้เงินขายอากาศอีกใช่อากาศเป็นของใครเขาได้เงินแล้วเขาได้เงินอีกแล้วนั่นคือวิธีคิดใช่จำไว้น้องแดงถ้าคนให้ความคิดนี่ดีกว่าให้เงินให้ทองมหาศาลเพราะให้เงินให้ทองคุณมีสิทธิ์หมดไปแต่ถ้าให้ความคิดนี่ให้วิธีคิดนั่นคือสิ่งวิเศษสุดใช่ ให้ความคิดคนค่ะนั่นแหละเหมือนเราจะสอนใครจะสร้างคนนี่ให้ความคิดเขาอย่าไปให้เงินเขาให้เงินจบถ้าคิดไม่เป็นมีเงินกองท่วมหัวก็หมดเห็นไหมลูกเศรษฐีใช้เงินไม่เป็นสุดท้ายก็เป็นยาจกเป็นขอทาน3 ล้อถูกหวยอย่างนี้ถูกไม่กี่วันปีหน้าจนแล้วเพราะเขาไม่มีความคิดไงเราไม่ใส่วิธีคิดเขาไงใช่คือคลองทรัพย์ไม่เป็นอ่ะต้องให้เขาต้องสอนให้เขารู้รัฐบาลมีหน้าที่1กระทรวงศึกษานี่ต้องบรรจุเลยให้เด็กนักเรียนเรียนเป็นผู้ประกอบการเป็นผู้ผลิตเพื่อที่เส้นไม่ใช่ว่าเรียนซะจนพ่อแม่ยากจนขายไร่ขายนามาให้เรียนอันนั้นหยุดแล้วกระทรวงศึกษาทำใหม่แล้วเปลี่ยนได้แล้วเพราะคุณสร้างคนผลิตคนต้องให้เขาเป็นผู้ประกอบการเป็นผู้ผลิตเห็นไหมประเทศญี่ปุ่นเด็กอนุบาลหัดทำไม้จิ้มฟันก็เป็นประเทศอุตสาหกรรมหัดทำโน่นทำนี่ตัดผมเองอะไรเองทำเองหมดเป็นช่างเป็นอาชีพอะไรเด็กๆอ่ะคนเรามันสั่งสมประสบการณ์มาแต่เด็กเหมือนน้องแดงนี่มันจะเก่งมันจะเก่งมันฝึกฝนมันก็เก่งถ้าคุณมัวแต่เรียนพอจบออกมาทำอะไรไม่เป็นเลยเป็นแต่นักวิชาการเป็นแต่พูดอย่างเดียวท่องอย่างเดียวบางคนนี่ทำอะไรไม่เป็นสักอย่างทำการค้าก็ไม่เป็นขายก็ไม่เป็นทำกับข้าวยังไม่เป็นเลยใส่ปากตัวเองอันนี้ไม่ได้พูดถึงใครนะพูดถึงว่าทั่วไปเพราะความที่ว่าใช้วิธีผิดหรือเราคิดวิธีไม่มีคนใช้วิธีคิดถ้าเรามองในแง่ดีเราก็บอกเขาก็เก่งไปอีกแบบนึงเก่งที่เขาซื้อกินได้เก่งไหมเขาซื้อได้อร่อยไม่ใช่คือเราต้องให้กำลังใจคนเราต้องมีความรู้ในตัวเองอัตหิอัตโนนาโถถ้าเกิดภาวะสงครามไม่มีใครมาขายให้เรากินนะน้องแดงต้องช่วยไม่ถึงเวลาตรงนั้นก็คงช่วยตัวเองได้หนูคิดว่านะคืออันนี้พี่เปรียบเทียบให้ฟังพูดโดยหลักการคนถ้ามีความรู้ในตัวเองทุกอย่างนั่นคือต้นทุนน้องแดงทำกับข้าวเป็นสมมติว่าไม่มีอะไรทำก็เปิดร้านอาหารมันไม่ใช่ต้นทุนอย่างเดียวนะเป็นกำไรชีวิตเราเลยนั่นแหละเป็นต้นทุนในตัวเองที่จะต้องเอาไปทำอะไรก็ได้เพราะเรามีความรู้ในตัวเองใช่อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความสามารถของเรานั่นแหละคือต้นทุนตัวเองแล้วมันก็จะผลิตมาเป็นกำไรมันก็จะนั่นคือสิ่งที่จะต้องควรมีไม่ใช่ทำอะไรก็ไม่เป็นเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อจบถึงด็อกเตอร์ตกงานเห็นไหมด็อกเตอร์ประเทศไทยไปทำอะไรรู้ไหมไปลงทะเบียนคนจนน่าละอายไหมเห็นไหมคนพิการเก่งน้องแดงหูหนวกตาบอดแต่ขับรถเบนซ์ได้ขับรถเบนซ์เพื่อนหนูพิการเพื่อนหนูพิการหลายคนเลยมีรถเบนซ์ไอ้ก็ไม่ด็อกเตอร์ตาบอดๆแล้วมันคุยกันว่าเอ้ยรุ่นนี้มันดีนะมันพูดกันรถคันละ8-9 ล้านเนี่ยพูดกันแบบเหมือนกับพูดคันละ1,000-2,000อย่างเงี้ยนั่นแหละเก่งมากพวกนี้นั่นคือแรงบันดาลใจคือทำอะไรก็แล้วแต่เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสอย่านอนค่ำครวญจะโทษรัฐบาลอย่างเดียวไม่ได้นะอย่าโทษโชควาสนาคนตัวเราอ่ะประชาชนเองก็ต้องกระตือรือร้นก็ต้องนะคะช่วยเหลือตัวเองมันขวายคว้าเดี๋ยวนี้โทรศัพท์ใช้ให้เป็นประโยชน์ได้อยากรู้อะไรกดดูใน Google ดูให้เป็นประโยชน์บอกลูกสอนหลานอันไหนที่เป็นประโยชน์เราเอามาเรียนรู้
อยากรู้อะไรจิ้มไปดู ค่ะ จิ้มไปดูเห็นหมดว่าบ้านการเมืองเหตุบ้านการเมืองเขาทำยังไง ทุก หรือ อย่างหมด ธุรกิจเขาทำยังไง เราเข้าไปใน Google นะคะ อยากดูประเทศอังกฤษกดดู เขาทำ อยากดูใครดูอยาก ดู ดู ทั่วโล วิ ก ธีอะไรดู ฮะ สอนพ่อให้รวยสอนลูกให้รวยมหาเศรษฐีเขาทำยังไงเขาถึงรวย อายุน้อย ต้ง 100 ล้าน ดู อ ให้ ย่างเงี้ มาย ก ดูค่ะ คือพยายามหาต้นแบบดำเนินชีวิตให้ได้ ใช่ ค่ะ แต่มีอยู่ ค่ะ คำหนึ่งวันก่อนนี่ดิฉันนั่งดูทีวีอยู่ท่านนายกเราบอกว่า ค่ะ ถิ่นที่นาลุ่ม น้ำท่วมบ่อย อือฮึ ๆ ท่านปรับเลยอย่าทำนา อ้าว เลี้ยงปลา เออ ดิฉันก็มานั่งคิดว่าถ้าเลี้ยงปลาหมดทุกคนมันจะไปขายไหนว่า เพราะว่าน้ำมันก็มามันก็ไหลมาก็ท่วมอย่างนี้ คืออย่างนี้น้องแดง รัฐนี่มีหน้าที่ต้องจัดการทุกอย่าง แก้ไขปัญหาทุกอย่างหนึ่งความเตรียมพร้อม คุณต้องเตรียมไว้ว่า วิธีจัดการน้ำจะทำยังไงไม่ให้น้ำท่วม ไม่ให้น้ำขาด หน้าแล้งคุณจะทำยังไง คุณสร้างเขื่อนมานี่ สร้างเขื่อน คุณจะต้องปล่อยน้ำตั้งแต่เราไม่บอกวิธีการเพราะเราไม่ใช่นักวิชาการที่ถูกต้อง แต่สิ่งที่จัดการคือต้องเตรียมพร้อม รอง ไม่ รับ ให้เหตุมันเกิดรองรับปัญหาที่จะเกิดขึ้น แต่พี่มันก็ เป็นหน้าที่ของรัฐ แต่มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งอยู่นะ ข้าว มัน ต้อ แล้ ง ง สนับ อยู่ สนุนให้ปลูก มันแล้งอยู่น่ะแล้วอยู่ๆมันมาท่วมเลยอะ คืออย่าง ทำไง นี้น้องแดงนั่นแหละคือวิธีการจัดการไม่ถูกต้อง เราต้องรองรับภัยธรรมชาติให้ได้ เราสร้างเขื่อนเพื่อที่จะอุ้มน้ำไว้ใช้หน้าแล้ ไว้ก่ ง อน แต่ถ้า ถ้ามันแล้งมาแล้วก็ปล่อยน้ำออก ก่อ มาน ที่ฝนจะตก ก่อนที่ฝนจะลง ก่อนที่ฝนจะลง อันนี้เราไม่พูดเราเพียงแต่ชี้แนะ แต่การบริหารจัดการแก้ไขปัญหาของประชาชนนี่ ไม่ว่าด้านเศรษฐกิจให้ประชาชนร่ำรวย สร้างฐานะให้ประชาชนเป็นหน้าที่ของรัฐอันนั้น ฮะ ประชาชนมั่งคั่งคือความสำเร็จของ มั่งคั่ง รัฐบาล ไม่ใช่มั่งคั่ง มั่งคั่ง ภาษาอีสานเล่น ชอบ รด ตก วันนี้หนูบอกว่าให้ ตก ก่อน ภาษาลาวตกภาษา ก่อน ไทย ก่อนจะออกจากบ้านดิฉันบอกแล้วคุณเรือนแก้วว่าให้ตั้งคีย์ให้ดีๆ นี่ดิฉันมีเรื่องหนึ่งนะคะที่จะเล่าเรื่องชีวิตของคุณเรือนแก้วเนี่ยค่ะสมัยคุณเรือนแก้วเป็นเด็กๆเขาชอบเป็นคนชอบกินค่ะเขาจะเป็นคนที่ชอบทานอะไร ชอบ เงี้ย ทดลอง ชอบทดลอง ชอบไปเห็นอะไรก็ลอง เพราะมีญาติ พี่ คน อยากเป็นนักวิทยาศาสตร์นะพี่เห็นอะไรพี่ต้องลองก่อน เอาแล้วพี่ไปกินยากล่อมประสาท ไป นี่ ฝันไง แล้วพี่ไปกินยากล่อมประสาทพี่อยากทดลองหรืออยากอะไร เอาก็อยากทดลองไง อ๋อ ไปเรียนหนังสืออ่ะ อ่า บอกเป็นนักวิทยาศาสตร์ต้องทดลอง อ๋อแล้ว พี่ ทดลองด้วย เห็น ตัว อะไร เอ พี่ ง ทดลองหมดเลย อ่า ทดลองด้วยตัวเองสิไม่ให้ อ่า คนอื่นทดลองจะไปรู้เหรอ คุณเรือน ห็ะ แก้ ไร ว ทดลองหมด คุณเรือนแก้วเป็นเด็กบ้านนอกนะคะ อยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ เป็นชาวสวนชาวไร่ชาวนา อ้าว ตอนเป็นเด็กเขาไปขุดปูค่ะไปหา ไปขุดปู แต่เขาเอายากล่อมประสาทไปกินค่ะเขาเห็นของญาติเขาน่ะมีกินเขาเลยเอาไปกิน มันรสเม็ดสีชมพูค่ะรสมันจะอร่อยมันจะหวานหอมๆ ก็ดูว่ากินแล้ว เขา มันจะเป็น เขา ยังไง กินแล้วจะเป็นยังไงเขาก็กินอ่ะ กินเขาก็ขุดปูไปเรื่อยๆเขากิน ยามันออกฤทธิ์ ยามันออกฤทธิ์เขาเลยหลับคารูปูอะค่ะพี่น้ ชา อ ว ง บ้านไปเห็นมาคิดว่างูตอดพี่คิดว่างูกัดงูตอด คิดว่า ภาษาอีสานว่างูตอดคิดว่างูกัด คิดว่างูกัดคุณ วิ่งมาบอก แก้ว พ่อบอกตายแล้วงูกัดบอกตายคารูปูอยู่เลยคนไปทั้งบ้านเลยทั้งผู้ใหญ่บ้านกำนัน ที่ไหนได้เขาไปเขาบอก หลับ เอ๊ะ หลับ งูกัดตรงไหนก็ไม่เห็น ยามันออกฤทธิ์หลับ อะไรก็กัดก็ไม่มีรอยกัด ไปกับหลานนะหลานก็กินด้วยหลับด้วยกัน ทั้งหลานทั้งน้า แบ่งกันกิน หลับคารูปูอยู่พี่น้องเขาต้องอุ้มมาแล้วมาถมพยาบาล3 วันหลานเขาบ ไอ้ อก แม่ ว่า อ้อยมันเล่าเลย รู้ ไอ้อ้อ เต็ ย ม บอก ตัวแต่ว่า รู้สึกพูดไม่ได้ พูดไม่ได้ ลืมตาไม่ขึ้น เพราะว่าลืมตาฤทธิ์ยามันแรงไง ดีแต่ไม่ตาย หิวข้าวก็หิวเขาบอกว่าแม่เอาข้าวให้กินแม่เขาตักน้ำข้าวต้มให้เขากินเขาก็กลืนกินแต่เขาลืมตาคุยกับแม่เขาไม่ได้เลย3 วัน 3 คืนก็บอก พี่คิดไปเล่นนะ เออ เขาไม่ฉีดDDTสมัยก่อนนะ กั กันยุงอะนะ ฉี ขาว ด ๆเต็มบ้าน พ่นนะ ทีนี้พี่ไปติดเหาจากเพื่อนที่โรงเรียน แม่ก็บอก พี่คิดว่า มันต้องฆ่าเหาได้แน่ๆพี่ให้เขาเอาDDTนะฉีดใส่หัวพี่ พี่ดูไม่เมาแล้วน้ำลายพี่ไหลพี่เมาDDT พ่อพี่บอกมันเป็นอะไรมันใกล้จะตายแล้วมั้งน้ำลายยืดเพราะเมาDDTไงพี่บอกเอาDDTฉีดหัวให้เขาฉีดได้ไอ้คนนั้นก็ฉีดได้เหามันตายจริงแต่พี่ก็จะตายด้วยพี่คิดพี่เลนนะบอกทดลอง นี่คือคุณเรือนแก้ว ทดลองไง ตอนนี้เราอยู่ด้วยกันเนี่ยเราจะต้องพยายามที่จะบอกคุณเรือนแก้วคุณเรือนแก้วสติมานะ ทดลองไง บางทีนั่งคุยกันอยู่ดีคุณเรือนแก้วหลับกับพี่น้องเวลามาจัดรายการนี่ดิฉันชอบพยายามมองเขาบ่อยๆกลัวว่าเดี๋ยวเขาหลับเขาเป็นคนไฮเปอร์แล้วเขาคิดใจเขาคิดเขาเห็นอะไรเขาอยากจะทำเขาเดินไปทำเลยค่ะพี่น้องเหมือนกับจำได้ไหม ส ที่ มอ ว่าง มันไวกว่า จำได้ไหมที่ว่าพระฉันข้าวดิฉัน ตลกขำ ตลกนะคะนี่เป็นเรื่องจริงดิฉันพาเขาไปหาพระองค์นี้ท่านก็จะเป็นพระทางศรีสะเกษทางเนี่ยท่านจะเก่งเป็น ทอล์กโชว์ ท่านก็จะเก่งเรื่อง
เรื่องไอ้ไสยศาสตร์เรื่องไอ้ ดูดวงชะตา ดูดวงชะตาก็พาไปพอดีไปเที่ยงพอดีพระฉันเพลพอดี11 โมงเนาะ 11 โมง พระฉันเพลอยู่ที่ดีพระก็เขาเจ้าอาวาสเขาก็ฉันอยู่องค์เดียวพระองค์อื่นเขาก็ฉันตำนั่นเสร็จแล้วท่านก็เลยเห็นดิฉันพาคุณเรือนแก้วไปบอกอ้าวโยมเชิญมากินข้าวด้วยกันพระกำลังฉันข้าว มาฉันข้าว มาฉันข้าวด้วยกันมาว่าคุณเรือนแก้วค่ะพี่น้องเขาคิดในสมองเขาคิดยังไงก็ไม่รู้พระบอกไปถามพระบอกพระอาจารย์ฉันอะไรคะพระก็เลยอ๋อมีอ่อมหยวกกล้วยใช่ไหมอ่อมกล้วยหยวกกล้วยใส่ไก่แล้วก็ส้มตำแล้วก็ซุปขนุนแล้วซุปบักมี่นะคะแล้วก็สมปะน้อยคุณเรือนแก้วบอกว่าโอ๊ยดิฉันไม่ได้กินนานแล้วค่ะพระก็เลยอ้าวมาคุณเรือนแก้วขึ้นไปฉันกับพระเลยนั่งฉันด้วยกันกับพระดิฉันบอกพี่เก๋กับคุณเรือนแก้วชื่อเล่นชื่อเก๋นะพี่เก๋ลงมาก่อนพี่เก๋ให้พระฉันเสร็จก่อนคุณเรือนแก้วนั่งปั๊บเลยฉันเลยพระเลยต้องเอาข้าวออกจากบาตรอะค่ะใส่ฝาบาตรให้แกนี่เป็นเรื่องจริงพี่น้องนี่คุณเรือนแก้วพระโทรมาพี่พระบอกนมัสการโยมพี่ก็เจริญพรพระจะบอกกลับกันแล้วแม่ลูกคู่นี้แม่ก็ได้ยินแดงก็ได้ยินเปิดโฟนเจริญพรเป็นพระที่แดงบวชได้ด้วยเจริญพรว่ะพระบอกนมัสการโยมแม่เอามาแล้วนมัสการเราพี่ก็เจริญพรเจริญพรเลยพระวะเอ้าดิฉันไม่รู้จะทำไงดิฉันก็เลยนี่เสร็จแล้วดิฉันบอกคุณเดินแก้วลูกเป็นพระแม่เป็นโยมเขาเลยบอกโอ้เขาลืมไปพระก็หัวเราะเหมือนกันพระเราผิดก่อนพระบอกลืมพระเราผิดก่อนไงพระเราผิดก่อนค่ะลองเล่าเรื่องไอ้ความโลภสิมันหมดเวลาแล้วเอาหมดเวลาแล้วพี่น้องหมดเวลาค่ะวันนี้ดิฉันกับคุณเรือนแก้ววันนี้สนุกมากต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันไปในโอกาสต่อไปสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ